ทหารพราน2101รวบวัยรุ่น4รายขนเคตามีนรถใหญ่ท้าทายกฎหมายกองร้อยเฉพาะกิจทหารพราน2101เฉพาะกิจทหารพราน21จัดกำลังผลซุ่มเฝ้าตรวจพื้นที่บ้านแพงใต้ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยขับมาจอดทิ้งไว้ข้างรีสอร์ทริมโขงคนขับมีรถยนต์มารับออกไปต่อมามีกลุ่มวัยรุ่นออกมาจากรีสอร์ทเดินมายังรถยนต์คันดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าซักถามและตรวจสอบพบนายเอนามสมมุติพร้อมพวกอีก3รายยืนยันตัวตนว่าเป็นเจ้าของรถยนต์และได้ทำการตรวจสอบภายในรถพบเคตามีนจำนวน4กระสอบประมาณ200กิโลกรัมวางอยู่ท้ายรถทหารพราน2101จึงได้ดำเนินการขนย้ายมายังสถานีเพื่อทำการตรวจสอบพร้อมส่งดำเนินการตามกฎหมายต่อไป